พบกับนัตตี้ทีวีซ่าอีกแล้วนะคะก็ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ต้องขอโทษนะคะเพราะว่าน้ำมันหยดอะไรอย่างนี้แล้วก็เขาขอโทษค่ะเขากำลังเล่นบาสอยู่นะคะพูดผิดค่ะขออภัยค่ะเขากำลังเล่นตีเทนนิสค่ะนั่นเลยค่ะก็นะคะเราอยู่ในห้องน้ำนะคะเสียงมันจะได้ก้องๆหน่อยนะคะแล้วก็ที่อื่นเนี่ยพ่อแม่หรือว่าอะไรเราอยู่นะคะก็เลยแบบไม่อยากจะไปรบกวนนะคะก็เลยมาถ่ายในห้องน้ำนี่แหละสะดวกที่สุดนะคะก็วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกมค่ะเกมที่เราจะมาเล่นก็คือเกมทำอาหารนะคะเกมทำอาหารเกมนี้นะคะก็ใครจะเล่นยังไงก็ได้นะคะเดี๋ยวเราเข้ามาดูในตัวเกมเลยค่ะอาจจะมี EP ต่อไปนะมาดูเลยค่ะเราก็เพิ่งโหลดมานะคะเราก็เคยเล่นค่ะแต่ว่าเราก็จะมารีวิวให้ทุกคนดูตอนนี้เลยนะคะรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวพูดผิดอีกแล้วทำไมพูดผิดเสียงดังเป็นสาวคะถ้าเสียงดังไปก็ขอโทษนะคะแล้วเสียงเบาไปก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะมาเล่นเลยเนาะอยากได้ค่ะก็เราเพิ่งโหลดอันนี้มาเนาะก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะอัดได้นานเท่าไหร่นะคะมันจะอัดได้นานสักเท่าไหร่นะคะลูกค้ามาแล้วและเธอก็ขอไข่ดาวโปรดทำตามฉันได้รับไข่ตกไปที่ไข่แล้วก็ใส่มันลงไปในกระทะโปรดรอจนกว่ามันจะพร้อมพอนาฬิกาเป็นปิ้งมันก็ปิ้งเลยนะคะเอาไปให้มันเดี๋ยวเราขอไปทำการฝึกเสร็จแล้วนะคะถ้ามันฝึกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาเล่นอีกครั้งหนึ่งจริงๆจังๆเลยค่ะก็มาต่อกันเลยค่ะก็ต้องขอโทษนะคะถ้าไม่ได้ยินเสียงก็ต้องขอโทษนะคะเพราะว่าเราต้องขึ้นมาน้ำมนต์แล้วนะคะได้เงินนะคะถ้าเราทำให้เป็นดาวนะคะแล้วทำให้เต็มยิ้มเนี่ยความยิ้มของลูกค้านะคะก็จะเพิ่มขึ้นค่ะโอ้ได้รับโบนัสนะคะโฆษณามาอีกแล้วเดี๋ยวเราจะตัดไปช่วงนี้เสร็จเลยนะคะเดี๋ยวมันจะเสียเวลานะคะก็นะคะมาต่อกันเลยนะคะถ้าคลิปนี้ไม่เป็นแบบอะไรดีๆหรือว่าทำผิดอะไรก็ต้องขอโทษนะคะ2 ดาวจริงๆเราจะได้3 ดาวแล้วนะคะว่าเรากำลังหาที่อยู่นะคะแต่มันไม่มีที่อยู่ค่ะเดี๋ยวเรามาอยู่ที่นี่ก็ได้นะคะแป๊บนึงนะคะมันฝรั่งอบนะคะมาเล่นกันเลยค่ะก็นะคะเราจะเล่นถึงด่าน5นะคะแล้วเราก็จะยกเลิกถ่ายคลิปนะคะเพราะว่าวันนี้รู้สึกเหนื่อยนะคะเพราะว่าเราอยู่ที่นี่นานไม่ได้เนาะนี่นะคะก็ถ้าอันไหนเราลืมนะคะที่ไม่จะสามารถถูกแล้วจะจำได้นะคะก็สามารถคลิกดูที่เมนูอาหารของเขาได้เลยนะคะค่ะเริ่มสักทีค่ะมันมาใหม่ค่ะมันผมรู้ค่ะรู้ค่ะเอาให้อย่างเร่งด่วนนะคะก็ถ่ายเลยเอานี่ถือไว้นี่ค่ะเราเคยเล่นเลยนะคะนี่โคตรเยอะเลยแบบไม่นั้นเกินไปนี่ลูกค้าคนนี้เข้ามาพอดีเลยคนนี้เข้ามาอีกแล้วถ้าขายไม่มีใครเอาไปทิ้งค่ะลูกค้าเขาสั่งมาเลยเดี๋ยวนะไข่มันเป็นไข่
ข่ดาวแล้วพอเวลาทอดมันเป็นเหมือนผัดกะเพราอะอะไรเงี้ยไม่ต้องแปลกใจนะคะเพราะว่าหนึ่งนี่แหละค่ะสุดยอดคุณมีส่วนผสมภาพสูงโอเคค่ะมาเล่น1 ด่าน 5ก็โอเคค่ะเพราะว่าตอนนี้แบตก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะเดี๋ยวจะต้องไปดูคลิปก่อนนะคะถ้าคลิปไม่โอเคก็ยังไงก็ไม่ได้ลงค่ะถึงด่านที่ 5นะคะถ้าเลยไปก็มาดูค่ะเป็นสลัดมาใหม่ค่ะเราชอบสลัดมากเวลาเสียงมันจะหันอย่างเงี้ยต๊อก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 อ่ะเดี๋ยวมาดูค่ะว่ามันจะหันเป็นอะไรนะคะอ่ะเราจะให้ดูทำทุกแบบเลยนะคะเอาไว้เห็นไหมต๊อกต๊อกอันนี้ถือไว้ก่อนนี่ถือไว้ก่อนเพราะอยู่นานไม่ได้นะคะเป็นไงล่ะครูเขาจะมาซื้อสลัดนะคะนี่ให้ไปเลยค่ะครูเดี๋ยวถ้าเขายังไม่ขึ้นมามันบางคนก็จะตื้อผิดนะคะอย่าเพิ่งไปรู้ก่อนนะพอบางทีนี่ก็จะสั่งสลัดนะคะแต่บางทีมันก็จะมีแบบคั่วข้าวโพดคั่วเค้กอะไรอย่างเงี้ยมาใหม่นะคะในเราเคยเดี๋ยวเราจะอัดกันพักๆเลยเนาะถ้าเลือกจะยาวนะคะก็ต้องขอโทษด้วยนะที่มันยาวเกินไปเขาเลยนะคะทำแบบนี้แล้วนะคะใครจะโพสต์เฟซบุ๊กใครจะโพสต์ลงเฟซบุ๊กก็ได้นะคะเวลาเราตื่นเต้นก็เป็นอย่างนี้ค่ะแบบนี้ค่ะทุกคนบอกถามว่าตื่นเต้นทำไมก็ถ่ายเป็นคลิปแรกอะค่ะเป็นคลิปเล่นเกมค่ะเดี๋ยวมันต้องฝึกอีกค่ะบางทีจากที่เราซื้อหม้อน้ำซุปอันนั้นเสร็จแล้วนะคะก็มาต่อเลยแล้วลืมบอกเนาะที่เดิมลืมบอกนะคะทุกคนเห็นไอ้ตรงอันนั้นไหมคะทุกคนเห็นไอ้ตรงนั้นอ่ะเดี๋ยวเราจะชี้ให้ดูนะคะเดี๋ยวถึงเวลาเราชี้ให้ดูค่ะอันนี้เดี๋ยวเราจะพูดให้ฟังนะคะเงียบจังเลยจริงๆเป็นคนพูดมากค่ะก็หมดเวลานะคะการเรียนเกมกว่าจะโหลดนี้ได้นะคะแอปนี้ไม่ใช่โหลดยากค่ะพอดีว่าเราจะโหลดในเครื่องเล็กแต่ว่านี้ไม่ได้นะคะเพราะเครื่องเล็กของเรามันเป็น AIS นะคะแต่เครื่องใหญ่ของเราเป็นไวโกะอะไรอย่างเงี้ยค่ะใครดูไม่ทันก็รอไปเลยนะคะเดี๋ยวเราจะให้ดูเนาะว่าเราพูดถึงมันเป็นอะไรนะคะอัดไป8 นาทีกว่าโอ้โหตายแล้วเนี่ยค่ะไอ้พวกมันฝรั่งไอ้พวกแบบไอ้พวกผักไอ้พวกเนื้ออะไรอย่างพวกเนี้ยที่มันเป็นบวอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันมีเยอะมันจะทำให้การที่เราทำอาหารเนี่ยเร็วขึ้นนะคะแล้วก็สะดวกสบายนะคะนี่ก็สุดท้ายแล้วเนาะอัดเสร็จก็10 นาทีค่ะกดอ้าวทำไมมันไม่กดมาพอดีว่าโทรศัพท์มันไม่ค่อยดีนะคะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะอาจจะทำให้ทุกคนดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่รู้จะพูดอะไรก็เลยพูดผิดไปนิดนึงก็ต้องนะต่อราคานะคะเป็นแม่ค้าต่างมากค่ะฉันเป็นแม่ค้าตลาดภาพเนื้อค่ะเนื้อทอดทอดเนื้อทอดเนื้อทอดมันก็ไม่เหมือนกันมั้งกดผิดนิ้วโป้งเองไปถึง
คนนี้ไม่ใช่เดี๋ยวคนนั้นมันที่มาเรานี่ก็จะเหมือนกันอย่างนี้เลยละถ้าใครอยากให้เรารีวิวเกมอะไรหรือให้ทำอะไรนะคะก็คอมเมนต์มาได้ที่ด้านล่างเลยเนาะแต่ถ้าไหนใช้ข้อมูลเยอะก็ต้องมาขอคิดดูอีกทีนะคะพูดติดขัดตลอดเลย10 นาทีนั่นไง10 นาทีกว่าแล้วค่ะไม่ทันแล้วค่ะเร็วๆสิเร็วๆนี่ถ้าไม่ได้ยินก็ต้องขอโทษนะคะตะโกนเพื่อไม่ได้ช่วยอะไรเลยรางวัลหูได้อันนี้นะคะรับโบนัสที่จะได้มีเงินโฆษณาอีกแล้วนะคะก็ตัดจบโฆษณาใกล้จบแล้วโฆษณาเร็วก็ตัดจบโฆษณาเลยนะก็นะคะก็คลิปนี้สำหรับคลิปนี้นะคะก็ไว้แค่นี้ก่อนเนาะแล้วก็คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ติดตามชมได้นะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้านะ